จุดเริ่มต้นมาจากความไม่คาดคิดว่าตัวเองจะได้มีโอกาสมาทำซีรีส์ BL เรื่องรางสังหรณ์ครั้งแรกนะครับแล้วครั้งแรกก็เจอโจทย์ยากมากๆเข้าไปเลยพี่เชนนะครับแล้วก็เซนผู้จัดของเรานะครับแล้วก็ CEO ของ Idol Fact เนี่ยนะครับตอนนั้นกำลังประชุมกันเรื่องคอนเสิร์ตแฟนมีตอยู่ดีๆปุ๊บเขาก็ครูเอมีซีรีส์เรื่องใหม่ให้ทำเนี่ยเรื่องนี้ต้องเหมาะกับครูเอแน่ๆง่ายๆครูเอถนัดครับแล้วจากนั้นก็หายไปนานครับแล้วอีกทีก็คือเขาเอานิยายมาวางปังให้เห็นแค่หน้าปกอะมันจะง่ายเหรอวะไม่เป็นไรหรอกคงเป็นซีรีส์ BL บูแอคชั่นโรแมนติกธรรมดาพอไปอ่านเนื้อในเท่านั้นแหละครับมีทั้งคดีความการสืบสวนสอบสวนบอยเลิฟที่ผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์ทำแฟนตาซีเข้าไปอีกก็ตื่นเต้นครับก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่ามันก็เป็นอีกภาษาหนึ่งที่เราไม่เคยรู้จักนะครับแล้วก็ต้องมาทำความเข้าใจกับมันค่อนข้างเยอะพอสมควรก็ไปหาเรฟเฟรนซ์ดูหาพยายามศึกษานะครับดูเยอะๆเพราะว่าก็ไม่เคยดูเหมือนกันเรากลุ่มนักแสดงก็คือค่อนข้างใหม่มากๆจะมีที่คุ้นๆกันก็มีบิลลี่ที่เคยเห็นผลงานน้องอยู่แล้วนะครับในแอบหลงรักแล้วก็ตัวเฮงที่เคยร่วมงานกันมาแล้วในแกปเดอะซีรีส์แล้วก็มีน้องน้ำที่ก็มาแจมกับเราด้วยนอกนั้นก็คือถือว่าเป็นเด็กใหม่หมดเลยเนื้อเรื่องแล้วก็คาแรคเตอร์ในรางสังหรณ์ค่อนข้างแตกต่างจากตัวเด็กๆนะครับค่อนข้างมากพอเป็นสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันค่อนข้างดูยากแล้วนะฮะแต่จะทำให้ดูง่ายมากๆก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็จะไม่มีความเหมือนแบบตื่นเต้นลุ้นระทึกเป็นโหมดแฟนตาซีที่ค่อนข้างใหญ่โตกระทึกคือโคมนิดนึงฮะก็รู้สึกสนุกมากๆนะครับกับกระบวนการทำงานนะครับแล้วก็ทุกวันที่ได้ไปถ่ายทำแล้วก็เจอเด็กๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบวิธีการทำงานส่วนตัวอยู่แล้วเพราะว่ามีความเป็นคุณครูอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บเราเหมือนทั้งกำกับแล้วก็สอนเขาไปในตัวเพราะฉะนั้นเวลาที่เขากลัวหรือว่าเขากังวลว่าเขาจะทำไม่ได้ปกติผมจะทำให้ดูก่อนนะครับทำให้ดูมันทำได้นะแล้วโดยเฉพาะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันอันตรายแอคชั่นอะไรพวกนี้ครับผมก็จะพยายามเอาตัวเองไปทดลองก่อนแล้วกันเพราะว่าเอาตัวเองเจ็บก่อนนะครับอย่างน้อยรู้ว่าเนี่ยเจ็บไหมล่ะเจ็บใช่ไหมอย่าไปให้เด็กนักแสดงเขาทำนะเขาจะได้ไม่เจ็บอันนี้ก็หนึ่งอย่างนะครับแล้วก็เพื่อที่จะทำให้ซีนแต่ละซีนมันออกมาตื่นเต้นสนุกที่สุดเพราะฉะนั้นบางภาพเนี่ยมันคือภาพที่เรานิมิตผมจะมีชื่ออยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือครูเอหลวงนิมิตนะฮะนิมิตใหม่ก็คือพอมันเจอตรงนั้นแล้วเราคิดได้ครับแล้วมันเป็นความคิดที่เกิดขึ้นณตรงนั้นแล้วบางทีมันอธิบายให้ใครทุกคนก็จะงงกันเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการประชุมมาหรือว่าไม่ได้ผ่านการตกลงกันมาเพราะนั้นปุ๊บเราก็จะต้องพยายามขยายความสิ่งที่เราคิดออกมาให้ได้เพราะนั้นการลุกขึ้นไปหรือว่าไปทำมันก็คือเป็นการสาธิตเพื่ออธิบายภาพที่เราเห็นในหัวให้ทีมงานแล้วก็นักแสดงเขาเข้าใจว่าอ๋อครูเอต้องการสิ่งนี้อ๋อในซีนนี้มันจะมีภาพแบบนี้หรือวิธีการ Presentation แบบนี้ออกมาในเรื่องนี้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับเพราะว่าทุกคนก็จะเห็นผมทำอย่างนั้นบ่อยมากถือเป็นบุญเป็นกรรมของเขาแหละครับที่ได้เห็นกระบวนการทำงานแบบนี้ของผมแรกๆทุกคนก็จะงงๆนะครูเอทำอะไรครูเอคิดอะไรนะหลังๆเขาก็ไม่ใช่ว่าดีขึ้นนะครับแต่เขาก็เริ่มเข้าใจเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละปล่อยเขาเถอะเป็นความสนุกนะครับโรคจิตส่วนตัวผมก็เพิ่งเคยเจอความรู้สึกนี้เหมือนกันที่แบบว่าคนที่มันใช่ถึงแม้ว่าจะผ่านมากี่ภพกี่ชาติเจอครั้งแรกพูดคำแรกออกมาสบตากันยังไงมันก็ใช่อยู่ดีครับผมรู้สึกว่าเขามีพันธะความรักความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่อดีตชาติเลยทำให้การที่เรากลับมาเจอกันอีกครั้งมันเหมือนเส้นพรหมลิขิตมาขีดให้เราได้เจอกันทุกๆอย่างทุกซิทูเอชันเหมือนว่าคนมันต้องเจอกันคนมันต้องอยู่ด้วยกันคนมันต้องรักกันยังไงมันก็ใช่ยังไงมันก็ต้องรักกันนะครับมีความสุขนะตัวละครของทานเนี่ยเขาจะมีความแบบน่าค้นหาซึ่งตัวพญาชอบความท้าทายชอบความแบบปาดิทำแบบนี้แล้วแบบมันจะได้อะไรวะแล้วด้วยกับความหลงความรักที่แบบมีให้ทานด้วยมันเลยทำให้พญาสนุกกับการที่ได้อยู่กับทานได้คุยกับทานได้มีกิจกรรมได้รักทานมันเลยทำให้สนุกมากๆและมีความสุขมากๆในการที่เวลาเข้าซีนกับตัวทานครับผมรู้สึกว่ามันอบอุ่นมันจะมีแบบมวลที่แบบว่ามันไม่ใช่มวลแค่ความรักที่แบบปกติแล้วที่แบบว่า
เข้าคู่กัน มันคือมวลที่เข้าทีนึงแล้วแบบโอ้โหเรื่องราวจากอดีตชาติมาไอจากโอ้โหผ่านมากี่ภพกี่ชาติสงครามกว่าเราจะได้มาเจอกันชาตินี้คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทำให้สิ่งที่ออกมาในการพูดในไดอะล็อกต่างๆเนี่ยมันมีความลึกซึ้งแบบมากๆเลยนี่คือสิ่งที่เกวได้ใส่เข้าไปในเรื่องนี้ด้วยใช่ครับความรู้สึกสำหรับเบฟที่มีต่อพยาเนี่ยแบบเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบฉุนเฉียวนะแบบคิดน้อยต่อยหนักฟิลนั้นถ้าเปรียบว่าแบบมีคนแบบนี้ใกล้ๆตัวในชีวิตก็น่าหัวร้อนอยู่เหมือนกันนะถ้าเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเกิดเรื่องเนี่ยเอาละมาก่อนแล้วโอ้ยมาเลยถ้าเป็นเบฟจะแบบคุยกันก่อนถามแบบให้เราได้เข้าใจแต่ว่าแตกต่างกับพยามากซึ่งในชีวิตจริงก็มีเพื่อนประมาณนี้เยอะอยู่นะก็เลยรู้สึกว่าเรารู้ว่าเราจะเป็นทานยังไงที่จะมารับมือกับพยาได้แล้วคาแรคเตอร์ของทานก็เป็นประมาณนั้นด้วยครับผมรู้สึกว่าเราลิงก์กันนะกับธงไทยเนี่ยเราเหมือนเป็นคนเดียวกันเลยก็ว่าได้ทำอะไรก็เหมือนกันเรารู้สึกดีใจนะที่ได้เล่นตัวละครตัวนี้ครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีเลยแหละทำอะไรตามกฎเนี่ยเราชอบอยู่แล้วคนที่ทำอะไรตามกฎครับแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญเลยกันที่เป็นตัวดำเนินเรื่องดำเนินคดีก็คือขาดตัวนี้ไปมันก็จะไม่ได้เลยครับซีรีส์เรื่องนี้ใช้คำว่าเคยเป็นของเราดีกว่าครับใช่เคยเป็นของเราแล้วก็เราตามเขามาทุกภพทุกชาติด้วยความคิดของชโลธรแบบนี้แหละว่านี่คือของเราจะต้องมาเอาคืนเพราะว่าในเรื่องตัวทานเขาก็จะคู่กับพญาเนาะชโลธรนี่จะเป็นคู่ในอดีตใช้คำนี้แล้วกันครับเป็นคู่ในอดีตชโลธรนี่แค่แวบๆมาเอาคืนเฉยแต่เอาคืนได้ไม่ได้ต้องไปลุ้นกันนะครับคุณจะปกป้องทานได้ไหมครับคุณพญาต้องรอติดตามครับความรู้สึกตอนเจอเฮงในซีนรู้สึกเหมือนเป็นจิตแพทย์ที่โรคจิตแต่ว่าไม่รู้โรคจิตจริงหรือเปล่าไปติดตามชมในเรื่องดีกว่าแต่รู้สึกว่าเป็นเหมือนหมอแล้วดูเหมือนสุขุมมากดูหน้าเข้าหาแล้วก็รู้สึกอบอุ่นเป็นเหมือนหมออบอุ่นแต่ก็มีความในสายตาเขาดูร้ายๆนิดนึงแต่ร้ายไม่ร้ายไม่รู้ไปดูในเรื่องดีกว่าชอบในบทของใหญ่กับแซนเพราะว่ารู้สึกว่าเราได้แสดงออกถึงความรักในอีกมุมหนึ่งในอีกแง่มุมหนึ่งที่ออกมาดีมากถึงว่าเราจะเจอกับแซนน้อยในการเล่าเรื่องผ่านซีรีส์รักสังหรณ์นะครับแต่ละฉากที่เราได้อยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็บอกถึงความรู้สึกของแต่ละคนได้ดีมากครับเราเคยเล่นเรื่องนี้กับน้องครั้งแรกเรารู้สึกว่าน้องเขาเก่งนะน้องเขาพัฒนาขึ้นเยอะมากมีความสุขทุกครั้งในการที่เราได้เล่นกับเขาแต่พาร์ทที่บิลลี่กับเบฟมันเหมือนว่าอยู่ในโลกเดียวกันเราแบบมีความสุขเราเป็นคนที่เราไม่ชอบเครียดในการทำงานเราจะชอบแบบว่าหามวลคือถ้ามวลมันเครียดเราก็จะมาคุยกันปุ๊บบ้าตามภาษาเราที่ทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยมันมีความสุขคือทุกคนอย่าแบบสบตาเขานานนะครับตาเขาสวยครับคนอื่นห้ามมองคนอื่นห้ามมองไม่ผมมองได้คนเดียวโอเคไหมคือพี่บิลลี่การมาเข้าซีนในแต่ละครั้งเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำการบ้านเยอะมากเป็นละครเรื่องแรกของเวฟก็มีความเกรงๆบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าสิ่งที่แบบชอบเลยก็คือเวลาก่อนที่จะเข้าซีนเนี่ยหรือว่าเวลาเราอยู่ใกล้ๆใครอธิบายว่ามันก็จะเหมือนเรารับรู้ได้ถึงอิโมชันของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีอยู่แบบซีนหนึ่งที่มันจะต้องค่อนข้างแบบเป็นซีนอารมณ์เลยกับเขาวิธีการของพี่บิลลี่เขาก็จะเหมือนแบบว่ามาแตะตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าปกติเราก็รับรู้ได้ถึงอารมณ์เขาอยู่แล้วแต่พอพี่บิลลี่เขาแบบมาฟิลเนี้ยเราก็แบบเข้าถึงอารมณ์และซีนนั้นได้มากขึ้นช่วยได้เยอะเลยแบบหลายๆอย่างที่พี่บิลลี่เขาแบบแนะนำก็เป็นพยาที่ได้ครับดีเลยตอนแรกที่เราเจอกันผมก็เป็นคนนิ่งเขาก็นิ่งกับเราเหมือนกันแล้วก็ต่างคนต่างนิ่งก็ไม่ค่อยได้คุยกันแต่ว่าตอนแรกเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าเราจะได้คู่กันแล้วก็คุยไปคุยมาสักพักเราก็เลยเริ่มเปิดใจแล้วกันเขาก็เริ่มเข้าหาเรามากขึ้นลุกเรามากขึ้นคุยกันถูกคอเพราะว่าด้วยอายุที่เท่ากันครับแล้วก็ชอบบอลเหมือนกันชอบออกกำลังกายเหมือนกันเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างกวนตอนแรกเราก็รู้สึกว่าแบบรำคาญนิดๆแต่ว่าไม่ได้เยอะนะครับ
แต่พอไปมาเขาก็เริ่มน่ารักกับเรา แล้วก็อยากจะเล่าโมเมนต์ที่ประทับใจกับเขามากเลยก็คือวันนั้นวันเกิดเราใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยทั้งที่บ้านเราหรืออะไรก็ตามเนี่ยเพื่อนเราติดงานไม่ว่างอะไรเราก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเขาเป็นคนแรกเลยที่จำวันเกิดเราได้ด้วยแล้วก็โทรมาหาเราก็แบบกินข้าวกันไหมเราก็แบบวันนั้นแล้วก็มันก็ดีใจอ่ะมันก็เขินด้วยจริงเขาก็ชวนเราไปกินข้าวด้วยกันปุ๊บแล้วก็ดีใจแล้ววันนั้นเราไม่ได้กินข้าวกับใครเลยไม่ได้ไปไหนกับใครเลยแต่เขามาเป็นคนแรกเลยแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอเขามีของขวัญมาเซอร์ไพรส์เราเป็นรองเท้านะฮะเราก็แบบโอ้โหมันคิดไม่ถึงอะว่าเขาจะทำอย่างเงี้ยให้เราอะนั่นแหละผมก็ได้รองเท้ามาตัวแอบบอกว่ารองเท้านั้นวันเกิดผมได้ไป4 คู่ครับแต่ว่าใส่ของเขาบ่อยสุดนะครับรองเท้าเขาที่เขาซื้อให้วันแรกที่ผมเจอภูมิเลยนะครับผมเข้าหาภูมิด้วยการenjoy อย่างเงี้ยครับผมภูมิอาจจะเป็นคนขี้เขินขี้อายนะครับแต่ผมมาเป็นคนที่คุยเก่งอยู่แล้วก็เลยชวนภูมิคุยแรกตอนคุยกันภูมิอาจจะนิ่งๆหน่อยเพราะว่าภูมิยังไม่รู้จักผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอาจจะมีการชักชวนคุยเรื่องที่ผู้ชายชอบกันคือฟุตบอลเรื่องฟุตบอลก็เลยคุยกันสนุกเลยทีนี้นะครับหลังจากนั้นก็มีการคุยกันมากขึ้นแล้วก็มีเล่นเกมด้วยกันบ้างไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างเวลาแบบผมมีงานอะไรอย่างเงี้ยคือภูมิเขาเป็นเด็กเรียนไงเขาเรียนเก่งผมก็เลยแบบมีงานก็โทรไปถามบ้างงานนี้พอเข้าใจไหมว่าแบบมันอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยภูมิเขาก็ช่วยเหลือผมตลอดครับผมก็หลังจากที่รู้จักกันก็รู้สึกดีครับรู้สึกโชคดีด้วยที่แบบเราได้มาเล่นซีรีส์คู่กับภูมิไงครับเพราะว่าเข้าใจกันด้วยก็อายุเท่ากันอะไรเงี้ยเพื่อนกันมาเลยแบบจะทำอะไรยังไงเพราะว่าแบบเราก็มีอะไรที่มันเหมือนกันครับผมเรื่องนี้ผมไม่เคยเล่าเลยนะเรื่องนี้ผมแรกตื่นมาไปซื้อหาที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวแต่ว่ารองเท้าสีครีมมันไม่มีมันมีแต่สีขาวผมก็เลยแบบเอาดีไหมก็เลยถามพี่เขามีขายเขาไม่มีผมก็เลยไปสยามสีครีมก็หมด3 ห้างกว่าจะเจอสีครีมก็คือทุ่มเทสุดๆครับผมก็นั่นแหละครับซื้อเสร็จก็พาภูมิไปกินข้าวต่อที่สยามกินปิ้งย่างกันก็อย่างที่เห็นไปนะครับก็รู้ไซส์รองเท้าได้ไงผมสังเกตจากเวลาอยู่ในกองถ่ายอะไรเงี้ยครับเวลาภูมิใส่รองเท้าผมก็จะถามทีมงานคอสตูมว่าภูมิใส่รองเท้าเบอร์อะไรประมาณนี้ครับพี่เขาก็จะบอกมาแอคซิปมาอย่างเงี้ยครับทำให้เขามีความสุขที่สุดเพราะว่าเป็นวันพิเศษของเขาแต่ผมก็ทำให้เขามีความสุขทุกวันเบฟเนี่ยเราเห็นเขาตอนเวิร์กช็อปวันแรกเราก็รู้แล้วว่าเด็กคนนี้มีของเลยแล้วก็รู้สึกว่าโอ้คนนี้เก่งจังและพัฒนาการของเขาตั้งแต่คิว1ถึงคิวสุดท้ายมันเห็นได้ชัดมากว่าเขาเติบโตขึ้นจริงๆเพราะว่าผมเข้าซีนแรกกับเขาและผมเข้าซีนสุดท้ายกับเขาวันแรกก็เห็นแล้วว่าเบฟเขาก็เล่นไว้ประมาณหนึ่งซึ่งดีแล้วพอมาถึงซีนสุดท้ายปุ๊บเราแบบรู้สึกว่าโอ้ไม่ได้เจอกัน40คิว1เรื่องเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลมากโตขึ้นมากเพราะว่าหลายๆอย่างถ้ามาเล่นเรื่องแรกมันจะต้องกังวลหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นคิวกล้องคิวแอคชั่นอีกคิวหลายๆอย่างแต่พอมาถึงคิวสุดท้ายปุ๊บเราเห็นว่าน้องเขาแฮนเดิลทุกอย่างได้แล้วก็ไม่ว่าเขาจะรับบีฟอะไรมาเขาสามารถเป็นได้เลยเล่นได้เลยจนบางครั้งเราก็ว้าวเหมือนกันว่าหูทำไมเก่งจังเราแบบว่าคิดว่าเฮ้ยบางทีถ้าเป็นเราต้องไปทำอะไรแบบนั้นณตอนนั้นเลยเนี่ยมันยากมากนะแต่ว่าเบฟเขาก็ทำออกมาได้นะครับในส่วนของเบฟก็จะชื่นชมมากเวลาเข้าซีนคู่กับน้องเขาอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลเลยเรื่องไดอะล็อกเรื่องอะไรไม่ว่าจะยาวแค่ไหนแล้วเหมือนกับว่ารับส่งกันตลอดแล้วก็ถึงแม้จะเป็นคัทเราคนเดียวเนี่ยเบฟก็จะคอยส่งอารมณ์ให้ตลอดแล้วก็เลยรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็สนุกมากที่เล่นคู่กับเบฟนะครับในส่วนของพี่บิลลี่อันนี้รู้มือกันอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะผ่านกันมาหลายเรื่องครับพี่บิลลี่เนี่ยเราจะ appreciate เขาในส่วนที่ความเป็น spirit เขาจะสูงมากมันจะมีบางซีนที่ผมรู้สึกว่าผมจะทำได้หรออะไรเงี้ยแต่พอเรามองเข้าไปเห็นพี่บิลลี่ลุยเห็นพี่บิลลี่ทำแล้วเราเหมือนเราได้ไฟเพราะว่ามันจะมีอย่างซีนที่เราต้องขึ้นสลิงนะครับวันนั้นเราขึ้นกันทั้งวันแล้วผมเจ็บขามากสลิงมันจะลั้งช่วงขาไงครับแล้วเจ็บมากวันนั้นแล้วเราก็คิดว่าโหมันจะต้องบู๊อีกหรอมันยังไม่เสร็จแต่พอเราเห็นพี่บิลลี่แบบไม่ยอมแพ้ใส่ต่อลุยต่อผมไม่รู้เขาไปเอา energy มาจากไหนเขาแบบว่าเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยต้องลุยว่ะมันได้พลังงานดีๆแล้วก็เรื่องรับส่งไม่มีปัญหาเลยกับพี่บิลลี่รู้มือกันนะครับรู้มือกันเขาส่งให้ตลอดเราทำให้มันพัฒนาเราไปอีกขั้นหนึ่งด้วยเราเล่นกับผู้เล่นที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นเราเชื่อใจกันเราไม่ต้องเป็นห่วงว่าเฮ้ยเราทำอันนี้ไปแล้วเขาจะโอเคไหมหรือเราจะทำอะไรกันแบบไม่ดีไหมมันจะเป็นความเชื่อใจกันระหว่างนักแสดง2คนที่แบบ
เฮ้ยเรามาอยู่ตรงเนี้ยเพื่อทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดนะไม่ต้องห่วงเรื่องเจ็บเรื่องอะไรเท่าไหร่เลยอะไรเงี้ยแบบว่าใส่อารมณ์กันได้เต็มที่มันทำให้การแสดงของเราเนี่ยผมชื่นชอบมากครับผมภูมิใจมากนะที่ได้เล่นคู่กับทั้งพี่บิลลี่แล้วก็เบฟแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับที่ไม่ได้พูดถึงเพราะว่าตัวผมเองอาจจะเข้าซีนกับ2คนนี้บ่อยหน่อยแต่ว่าเห็นมาตลอดทุกความพยายามของทั้งเพื่อนทั้งทีมงานที่กว่าจะทำกันได้แต่ละเซตมันจะต้องมีฉากบู๊ต้องเซตฉากต้องมีการระเบิดต้องมีคิวหลายๆอย่างคือทุกคนทำงานกันเป็นทีมมากครับผมชื่นชมแล้วก็ appreciate ทุกคนมากครับพอได้เจอพี่โยตอนแรกเราก็แอบเกรงว่าแบบเฮ้ยจะยังไงวะแบบเล่นคู่พี่โยเลยนะเพราะว่าเราก็รู้ว่าพี่โยชิเขาดังมากอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเกรงแต่พอเราก็ได้มาเข้าฉากด้วยกันได้เจอกันในกองพี่โยเฟรนลี่มากน่ารักมากฮะก็เลยเวลาเข้าฉากเนี่ยก็เลยไม่เกรงแล้วก็พี่โยด้วยความที่ว่าเราเป็นแฟนกันมานานแล้วตามบทเนี่ยเป็นแฟนกันที่ค่อนข้างแสดงความรักออกทุกที่แสดงความรักด้วยกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีมันก็ต้องมีการถึงเนื้อถึงตัวกันบ้างตามภาษาแฟนนะครับตามในบทแล้วผมก็แบบพี่โยผมขอโทษนะแบบผมขอเล่นแบบนี้ได้ไหมครับขอแบบจับมือได้ไหมขอโอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพี่โยก็โอเคได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ตอนที่มันแสดงออกมามันก็มีความสมจริงว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆครับ